on your home computer to read the day's newspaper. Well, it's not as far-fetched as it may seem. In fact, both local San Francisco papers are investing a lot of money to try and get a service just like that เป็น start. โต๊ะสีขาวค่ะ ก็คือเดี๋ยวจะต้องประกอบอีกทีนะคะเพราะน้องเขาชิ้นใหญ่พอสมควรเลยค่ะประกอบเสร็จแล้วนะคะนี่เหลือเก้าอี้นะคะก็คือเดี๋ยวกำลังจะสั่งเก้าอี้มา มุมนี้มุมทำงานเองนะคะคือเสื้อผ้าในราวคือยังไม่ได้เก็บเลยนะคะน้องกระเทียนหอมมากกลิ่นพีชนะคะหอมมากคือกลิ่นฟินมากอันนี้คือของเมื่อกี้ที่แกะไปนะจ๊ะก็คืออันนี้ไม่ทิ้งนะคะอันนี้ติจะเก็บไว้กับวิธีการใช้งานน่ารักมากเอาติดกระจกไว้ก่อนน่ารัก
แล้วก็เดี๋ยวหนูจะซื้อกรอบมาใส่ทีหลังมาร์ทิสนะคะ Essence of Life อยู่สั่งมาเป็นขนาด40x50 เซนนะแต่ว่าเป็นผ้าใบแบบนี้เลยทุกคนเป็นแบบคือไม่ได้เป็นกระดาษง่อยๆอ่ะตอนแรกตุ๋นเนี่ยว่ามันจะเป็นแค่กระดาษแข็งเนี่ยแต่อันนี้คือแบบเป็นผ้าใบเลยนะคะแข็งแรงก็เดี๋ยวไปหาซื้อกรอบรูปทีหลังนะคะอันนี้จะเป็นซิลิโคนนิปเปิลคอเวอร์นะคะก็คือเอาไว้แปะจุกค่ะก็ติ๋วมองหาที่แปะจุกอันใหม่อยู่เพราะว่าช่วงนี้คือที่แปะจุกอันเก่ามันก็เริ่มแบบเปื่อยแล้วก็เลยเอาซื้อมานะคะใน Shopee ราคา99 บาทนะรู้สึกสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะสำหรับคลิป unbox home decor นะคะ